เทศกาลวันตรุษจีนนี้ครูนัทอวยพรเป็นภาษาจีนไม่เป็นนะคะแต่ครูนัทก็ขอส่งความปรารถนาดีให้กับทุกท่านการอวยพรหรือการให้พรคือการส่งความรักความปรารถนาดีการบอกให้เขารู้ว่าชีวิตของเขายังมีเราอยู่เสมอการอวยพรหรือการให้พรไม่ใช่การที่เราไปดลบันดาลหรือเนรมิตสิ่งใดให้เกิดแก่ชีวิตเขาเพราะทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นเครื่องกำหนด มีกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่คอยให้ผลแก่ชีวิตของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นเราให้พรคือการส่งความปรารถนาดีจงให้พรเถอะค่ะอย่าได้กังวลว่าจะผิดต่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในหลักการของพระพุทธศาสนาแต่อย่างใดครูนัทขออวยพรให้ทุกท่านได้มีความปรารถนาและสมความปรารถนาที่ตนต้องการทุกประการตามกำลังแห่งบุญ เอวังโหตุ